ชัดขึ้นอ่ะถ้าอยู่พูดก็พูดชัดครับจะไม่ชัดแค่ตอนเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะทำให้งงเนี่ยครับลิ้นพัน แต่พี่เข้าใจนะเหมือนที่มาอยู่กรุงเทพผมว่าหลายปีภาษาใต้มันก็พูดแบบ ลิ้นหนูพันอ่ะ มันเป็นทองแดงเหรอนะ ทองแดงคืออะไรครับ มันคือเมียงใต้อ่ะ ทำเนียงใต้ คนใต้เวลาพูดภาษากลางอ่ะ ครับ มันจะมีแบบ อันไหน เต้น น้องซ่าลองแรงตาย แอคเซนต์แอคเซนต์ ถ้าเป็นแหล่งใต้เลยภาษาใต้เลยอุ้ยน้องเต้นล้ออย่างแรงล้อตายตายตายแล้วล้ออยู่ได้เฮ้พี่น้องเต้นล้อนี่ เห็นไหมมันจะมี ไม่ได้นี้นี่ภาษาใต้เลยแต่ว่าถ้าเราพูดเป็นภาษากลางที่ติดสำเนียงทองแดงก็จะเป็น พี่ขานี่น้องเต้นนั้นน้องเต้นหล่อนะหล่อนี่ มันจะติดห่อลิ้นมันห่อลิ้นนิดนึง มันจะนิดนึง แล้วมันจะขึ้นตอนสุดท้ายนิดนึง ใช่ มันจะอินเนอร์คนใต้อย่างนี้ พี่เต้นเป็นคนจังหวัดอะไรครับ เต้นครับกรุงเทพครับ กรุงเทพเลย ตัวกรุงเทพ อ๋อเหรอ ใช่ครับ เกิดกรุงเทพตรงกรุงเทพเลย ใช่ครับ ไปเกาหลีกี่ปีแล้วนะน้อง เอ เต้น ออยากรู้ว่าอยู่ ถ้าเดบิวต์หลังเดบิวต์10 ปีแต่ถ้าก่อนเดบิวต์ก็ประมาณน่าจะ13 ไปเทรนก่อน 13 3 ปีเหร แล้ว อ เทรน2 ปีครับ แต่ถ้านับตอนนี้อายุก็20ปลาย30เนี่ยก็คือแสดงว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็ ครึ่ พ ง อดี ถูกไหม ครึ่งแล้วครับ ครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งเกาหลีเลยไม่แปลกใจว่าทำไมสำเนียงเวลาพูดมันยังแบบมีความติดแบบ ติดเกาหลี คือแบบสำเนียงแบบไทยมันจะไม่ค่อยชัดแล้วอ่ะ ใช่ เพราะว่ามันเหมือนคิด2ภาษาแล้วอ่ะ แต่ตอนอยู่ไทยแต่ก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ พี่โอ๊ตหนูเจอน้องตอนปลายปีที่แล้วอะ อ่า หนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยภาษาไทยชัดขึ้นกว่าตอนนั้นอีกอะ ตอนนั้น ก็เลยทักน้องว่าตอนนี้น้องเต้นดูคล่องแบบมันมีความชัดขึ้นอะ โอ้ขอบคุณครับ คือเวลาพี่เจอศิลปินไทยที่อยู่เกาหลีหลายๆคนก็มาสัมภาษณ์ที่นี่แต่บางคนก็จะมีเนี่ยติดแอคเซนต์เล็กๆเนาะอย่างมินนี่ก็มีแอคเซนต์เล็ก ครับ ๆใช่ไหมทุกคนมีแอคเซนต์เล็ก แต่รอบนี้คือแบบมาคอนเสิร์ต10 ปีของไทยแล้วต้องแบบคอลลาโบกับอาร์ติสต์ไทยใช่ไหมครับต้องร้องเพลงไทยเลยเหมือนฝึกไปด้วยอย่างเงี้ย ๆอ๋อ จริงถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตเดี๋ยวพี่เห็นคลิปอยู่นะ พี่เห็นคลิปอยู่ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยคอนเสิร์ตมันคืออะไรครับ ก็ ที่ผ่านมา ก็ผ่าน 10 ปี แล้วก็เหมือนตอน 10 ปีอยากจะแบบเหมือนมาฉลองรอบ 10 anniversary ที่ประเทศไทย ที่ประเทศไทย เหมือนแล้วก็มาปุ๊บแล้วก็อยากจะลองแบบเหมือนคอลแลบกับอาร์ติสต์ไทยอยู่เพราะไม่เคยร้องเพลงไทยเยอะขนาดนี้มาก่อนก็เลยถามพวกพี่ๆเขาทุกคนก็แบบ เขาก็แนะนำ อยากจอยด้วยก็อันก็แฮปปี้ก็เลยได้มาร่วมงานกัน เราได้เลือกใครเป็นพิเศษไหมตอนนั้น โอ้ตอนนั้นแบบ จิ้มใครเป็นพิเศษไหม everyone เลยครับ เยอะเลย อ๋อ เย จิ้ม อะเลยครับ จิ้มทุกคนเลย เหมือนตอนแรกก็มี 2-3 คนเหมือนกันที่แบบอยากจะให้มาร้อง แต่ ด้วย คิว แต่ ไม่ได้ คิวไม่ได้ด้วยแล้วคือเหมือนเวลาคอนเสิร์ตไทมิ่งเนี่ยบางครั้งมันแบบมันไม่สามารถ put everyone in ได้บางครั้ง พ่อเห็นคลิปน้องร้องซ่อนไม่หากับเจฟป่ะพ่อ เต้นร้องแบบคือเสียงระดับเดียวกับเจฟเลยอ่ะคือเรารู้ว่าเพลงเจฟมันเสียงสูงอ่ะ คือพี่ว่าวิธีการเทรนการร้องที่เกาหลีอะเขาเก่งเนาะเพราะว่าพี่ดูศิลปินเกาหลีโอ้โหคือมันเหมือนไม่รู้เขาฝึกด้วยวิธีไหนที่มันจะทำให้เรนจ์มัน กว้าง มันกว้างขนาดนั้นอะ แต่ว่าเกาหลีเทรนเขาก็เก่งเหมือนกันแต่คิดว่าแต่ละประเทศมีการเทรนไม่เหมือนกันและเหมือนแบบแต่ไม่คิดว่าแบบโอ้เพราะว่าแบบเทรนเขาเก่งเลยทำให้เขาร้องเยอะได้แต่คิดว่าเหมือน mentality ของเวลาเหมือนเด็กฝึกเกาหลีเนี่ยคือเขาจะซ้อมตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วการที่เราซ้อมเยอะมากๆมันทำให้เหมือนแบบก็ยิ่งร้องเยอะยิ่งกล้ามเนื้อยิ่ง มันก็เลยชิน แข็งแรง กล้ามเนื้อมันชิน ใช่ครับแล้วก็ยิ่งภาษาเกาหลีเหมือนภาษาอังกฤษเวลาเราร้องเพลงเนี่ย ใช่ไหม ไอตัวเขาเรียกว่าตัว vocal cord มันจะตกไปด้านล่างทำให้มันแบบ stable แต่เวลาภาษาไทยเวลาพูดไทยเนี่ย vocal cord เรามันจะขึ้นด้านบน มันเหิน อ๋อเหรอ มันเลยทำให้เวลาร้องเพลงแล้วแบบเสียงมันจะขึ้นอย่างเงี้ยตัว vocal cord อ๋อมันต่างกันเหรอภาษามีส่วนต่าง เจ เหร นี่ อ ครับ มีส่วนเยอะ มีส่วนเยอะ คือสังเกตดิว่าเวลาคนไทยพูดมันจะโมโนโทนมันจะแฟลตอย่างเงี้ย ค่ะ คนไทยพูดแต่เวลาเราพูดภาษาอังกฤษอะ What's his name อ๋อ I can't skip a fuck มันเข้าใจป่ะ เฮ้ย มันเหมือนภาษาเกาหลีเหมือนกันภาษา และตรงเนี้ยเสียงตรงนี้คอเนี้ยมันจะ stable อยู่ตรงด้านล่าง hello มันจะอยู่ก่อนแบบตรงเนี้ย เหมือนเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอะเราจะสังเกตเราจะรู้เลยว่าภาษาเกาหลีเพราะวิธีการขึ้นลงของวิธีการพูดเขาอะมันทำให้เหมือนมันใช้เรนจ์ครบอะ หรือว่าเป็นด้วยภาษาไทยคำปิดมันเยอะแบบครับปิดเปิดใช่อะไรเงี้ยมันไม่มีความแบบใช่เราไม่พูดใช่เหมือนฝรั่ง โอ้ย คำกว้างๆเลยอะ มีนะครับ อย่างนี้ถ้าหนูฝึกพูดภาษาเกาหลีหนูฝึกพูดภาษาอังกฤษเยอะๆมันจะทำให้หนูร้องเพลงได้พอขึ้นป่ะพ่อใช่ไหม หนูต้องมีผัวเกาหลีนะ อ๋อเหรอ หนูมีผัวเป็นคนเกาหลีหนูจบ ใช่หนูจบเลย งั้นพ่อขับตรงไปอินชอนเลยค่ะ เฮ้ย โอ้โหน่าจะกี่เดือนกี่อาทิตย์นะครับ มึงไปไกลจังวะ แต่ตอนฝึกตอนนั้นหนักไหมอะตอนที่ไปฝึกแรกๆ หนักครับเหมือนหนักแต่แบบเข้าใจได้ ตอนนั้นไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงต้องซ้อมหนัก
ขนาดนั้น แต่แบบมาดูอีกทีรู้สึกว่าอ๋อเพราะแบบเราฝึกหนักขนาดนั้นมันเราเลยได้อะไรกลับมาเยอะครับก็เหมือน ใช่ ตอนนั้นก็เหมือนซ้อมแบบเขาต้องเข้าถ้าจำไม่ผิดนะเข้ามา 10 โมงเนี่ยครับแล้วเหมือนมันเขาจะเอ็นประมาณแบบ4 ทุ่มแต่4 ทุ่มแต่ mental ของทุกคนตอนนั้นคือแบบ4 ทุ่มแต่ทุกคนซ้อมกันถึงแบบตี 4 ตี 5ซ้อมถึง6 โมงเช้า ทำไมอ่ะ ก็คือมันยังไม่ได้มันยัง ซ้อ ไม่ ม ได้ เองด้วยมีเรียนซ้อมเองด้วยแล้วเหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบต้องเริ่มเดบิวต์บอยเหมือน SM เริ่มจะให้เดบิวต์บอยแบนด์ NCT ใหม่นะครับก็เลยเหมือนช่วงนั้นพวกเราอยู่ทีมเดบิวต์ก็เลยพยายามแบบที่ให้ตัวเองแบบ พุชตัวเอง พุชตัวเองกันเนี่ยครับ ก็พูดง่ายๆคือเทรนนิ่งการร้องเพลงเนี่ยหลายๆประเทศอาจจะมีหลายๆแบบ แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับเราที่เราต้องฝึกให้หนักอยู่ดี ใช่ครับ ในวงอ่ะเหมือนที่พอตามเคป๊อปมาพี่รู้ว่าเต้นคือเมนแดนใช่ปะเรื่องเต้นเราถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าสัดส่วนการที่เราต้องเทรนอ่ะเราต้องเทรนร้องเราต้องเทรนแรปอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่าวะ แต่ไม่รู้ว่าซิสเต็มสมัยนี้เขาเป็นยังไงเพราะตอนที่เต้นอยู่เนี่ยครับก็เหมือนสมมติถ้าอยู่แบบมีแววในการเต้นเพราะเราไงเราเป็นวงใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องแบบเราต้องการให้วงมันแบบ every มีหลากหลาย variety ใช่ครับก็เหมือนแบบถ้าคนนี้เต้นเก่งเหมือนแบบโอเคทางค่ายอาจจะดันให้ไปเรื่องทันเต้นแต่ถ้าคนนี้แบบดูแบบโวคอลดีจะดันเป็นโวคอลคนนี้ดูแรปดีดันเป็นแรปหรือถ้าคนนี้แบบร้องดีเต้นดีก็จะอาจจะดันทั้งสองอย่างนะครับอันนี้เป็นเหมือนตอนที่เต้นฝึกแต่สมัยนี้ที่เต้นเห็นทุกคนก็พยายามที่จะเรียนให้มันรอบ ครอบคลุม เพราะว่ายังไงต่อให้เป็น ต้ เม อง น ใช้ทุกอย่าง เป็นเมนเต้นสุดท้ายก็ต้องร้องอยู่ดีถูกไหมครับ แต่ว่านี่มันขึ้นอยู่กับ mentality ของคนที่ออกมาหรือเปล่า member ใช่ไหม ถ้าสมมุติแบบเราเต้นแล้วถ้าผมอยากจะออกโซโล่เงี้ยในสุดท้ายการที่เราต้องออกโซโล่มันก็ต้องร้องเพลงได้ ต้อง งั้น ร้ เรา องอยู่ ก็ ดี ต้องครบก็เลยอาจจะต้องฝึกด้วยตัวเองด้วยหรือหาเลสเซ่นเพื่อแบบเรียนเพิ่มเนี่ยครับ แล้วมึงเห็นเนี้ยตัวนิดเดียวอย่างเงี้ย กูเจอน้องใน Running Man ในใจกูตอนนั้นกูถ่ายกูคิดว่าหวานแล้วหวานแล้วโดนกูหวานแล้ว อ๋อ โอ้โหแรงเยอะชิบหาย มึงไปพยายามจะสอยน้องเขาเหรอ งัดไม่ลงอ่ะกูอ้วนๆกูเอาไม่ลงอ่ะ นี่มันจะไปดึงป้ายชื่อน้องนะไงเคยดู แล้ว ดู กู นี่ เล่น ไหม เกมในไอ้ชามตาไก่อ่ะ ใช่ แล้วงัดกันโอ้โหน้องมันแรงเยอะ ทำตาไก่เล่นยังไง คือมันเป็นเหมือนชามใหญ่ๆอ่ะ ครับ โยนคนลงไปแล้วต้องงัดคนออกมาจากตรงนั้นอ่ะ ใช้อะไรครับ ตัวเนี่ยเหมือนเล่นมวยปั้มอ่ะ อ๋อ เหมือนซูโม่อ่ะ อ๋อ แต่เป็นซูโม่แล้วดันให้ออกจากชาม อ๋ อ่ะ อ แล้วชามมันสูงประมาณหน้าอกอ่ะ โอ้โห เหนื่อยนะเว้ย เพราะมันสูง ตอนที่กูเล่นจน คือแทบถ้าจะต้องยกเขาอ่ะ กูไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ กูแบบรู้สึกว่าโอ้ฮาร์ดเรทกูโซน10แล้วตอนนั้นนะ มันเหนื่อยจริงเราถามเต้นนี่มันเหนื่อย เหนื่อยทุกคนแบบเหงื่อแตกหมดเลยแล้วก็ตอนวันนั้นอากาศร้อนมาก ใช่กลางแดดกลางแจ้งแล้ว เอาดอด้วยเหรอ พอเห็นวันนั้นเต้นรู้สึกโอ้โหเต้นแม่งแรงเยอะว่ะแต่รู้เลยว่าคือไม่ใช่เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่ารู้เลยว่าไอ้พวกมัดเล็กอ่ะ ที่เราคนที่ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมันแข็งแรงมากคือคอกล้ามเนื้อของร่างกายมันแข็งแรงแล้วก็มัดเล็กๆข้างหลัง มันผ่านการฝึกจากการเต้นเนาะ ใช่ น้องเต้นเคยเต้นนานที่สุดวันหนึ่งที่เราฝึกอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะน้องเต้น วันหนึ่งเหรอครับ เราเคยเรคคอร์ดไว้ไหมถ้าเต้นอย่างเดียวนะ ก็ทั้งวันเลยนะ เหมือนตอนเด็กฝึกก็คือตั้งแต่มา10 โมงถึงกลางคืนก็คือเต้นจนแบบกระจกด้านหน้ามันกลายเป็นแบบไอ้น้ำอ่ะ เหรอ เหงื่อเรามันแผ่ความร้อนเหรอ ลมหายใจอ่ะลมหายใจออกอ่ะ เพราะแบบตอนนั้นเหมือนเวลาฝึกกันกับพวกพี่ๆที่เดบิวต์ด้วยเนี่ยก็เหมือนอยู่ห้องละ3 คนอย่างเงี้ยครับแล้วบางครั้งก็เต้นจนแบบมันละไอน้ำขึ้นกระจกอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่เวลาเราเต้นหน้ากระจกเราไอน้ำขึ้นไหม ไม่ เราดูกระจกไหม ไม่ปกติเห็นกระจกกูเดินหนีแล้ว เพราะว่าจังหวะบางทีแบบจะมาแต่งตัวอะไรเงี้ยเดินผ่านเห็นกระจกเต็มตัวเฮ้ยนี่มันไททันวิปริตนี่หว่า อ๋อโอเคนึกว่าเราชอบอยู่หน้ากระจกจนไอน้ำขึ้น ฟิลกูเหมือนไททันวิปริตเนี่ยเหมือนไททันวิปริตวิ่งว้าวเลยแบบเนี้ย น้องเต้นจัดไป3 วันใช่ไหมคะล่าสุด ใช่ครับใช่ครับ กี่คนครับกี่คนพี่หลัง รอบละ โอ้โห3 วันประมาณ 22,000ฟีดแบ็กเป็นไงบ้างคะหลังจากที่จบมา เต้นชอบมากเลยครับแต่ว่าฟีดแบ็กดีด้วยแล้วเหมือนแบบตอนแรกก็แบบตื่นเต้นมากเลยเพราะเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์แรกที่เต้นทำหลังจากที่มาเปิดค่ายของตัวเองแล้วก็มีทีมของตัวเองแล้วก็เป็นโปรเจกต์แรกที่เหมือนแบบพยายามที่จะแบบเข้าร่วมให้หลายๆอย่างแต่ก็จะมีโปรเฟชชั่นอลทุกคนเหมือนกันที่จะมานั่งคุยกันมาด้วยกันเพราะแบบเราเป็นเพลเยอร์มา10 ปีแล้วอยู่ดีเราจะมาแบบโอเคเราจะมาทำเบื้องหลังเลยมันไม่ใช่ความจริงขนาดนั้นแต่ว่า
ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ที่แบบแฟนคลับมาแล้วก็แบบมาช่วยซัพพอร์ต support ก็มาดูแล้วก็ฟีดแบ็กที่ต่างประเทศด้วยทุกคนก็แบบชอบในโปรดักชันแล้วก็ทุกอย่างที่จัดกันรอบ ซ้อมเยอะไหมครับ โอ้เยอะครับเหมือน กลับไปตอนเดบิวต์ไหมซ้อมเยอะขนาดนั้น เอ นะ อความรู้สึก ครับ เพราะเต้นเป็นคนติดซ้อมอยู่แล้วเต้นชอบ ติดซ้อม ซ้อมอยู่ ซ้อมจนมันกลาย แล้ว เป็นนิสัยไปแล้ว ใช่ครับแล้วเหมือนแบบถ้าช่วงพักคือพักแต่ถ้ามีงานอะไรใหญ่ๆเงี้ย อืม จะไม่ค่อยแบบโอเคไม่ซ้อมก็คือไปซ้อมกับพี่แดนเซอร์เลยก็คือไทม์เดียวกันเลยครับจากที่เรามาไทยก่อนคอนเสิร์ตวัน4วันก่อนคอนเสิร์ตก็ซ้อมทุกวันเลย ถึงประมาณแบบเช้าถึงเที่ยงคืน เช้าดึก เช้าถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ ก็ประมาณแบบ11 โมงก็มีแม่กลับไปถึงห้องก็เที่ยงคืนแม่ก็ 10 โมง ประมาณเดือนหนึงได้ไหมครับ ก็คือ เดืนหนึ่งได้ไหม เราออกมาปุ๊บ planning ทุกอย่างใช้เวลาแค่ 2 เดือนในการจัดก็เลยจะขอบคุณ staff ทุกคนมากที่แบบวิ่งได้แบบ 2 เดือนทำได้ เดือนไวมากนะครับ พี่จะจัดคอนเสิร์ตตัวเองเนี่ยพี่เตรียมมา6 เดือนเลยไม่พร้อมเลย เฮ้ยคนอะไรพ่อคนอะไร คอนเสิร์ตใหญ่โอ๊ตป๊อปเนี่ยจัดมาโอ๊ตเตรียมตัวมา6 เดือนแล้วนี่ยังไม่มีความรู้สึกพร้อมเลย แต่รู้จักพี่ป๊อปไหม ไอ้วันนั้นที่ Running Man เจอ อ๋อ อ๋อ จำ รู้จักครับรู้จักครับรู้จักครับ พี่ป๊อป นี่เขาจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ 2 คนเหมือนกัน โอ้ เขากลัวบัตรไม่หมด กลัวมาก เออ น้องเต้นยังอยู่ไหมยังอยู่ไท พี่ ย ไป ไหม จัดเมื่อไหร่อะครับ 7 กันยาเลยครับ กันยาคือเดือน September เดือนเก้า เดือน เดือนเก้าเดือนเก้า โอเค ถ้าจะดูคอนเสิร์ตพี่นะ คือเต้นต้องสมองโล่ง อ๋อ ๆ อย่าไปคาดหวังว่าพวกพี่จะเต้นเป๊ะ หรือว่าร้องเพราะแบบนนทนนท์อย่าคิดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นพวกพี่ร้องแค่มีปิ้นบ้าง สวัสดีครับเหรอ แต่เต้นว่าแบบคอนเสิร์ตเมื่อก่อนเต้นเป็นคนติดที่แบบเวลาทำคอนเสิร์ตปุ๊บอยู่ต้องพร้อมเพอร์เฟกต์ตลอดเวลาห้ามแบบเสียงแตกห้ามเสียงลมแต่เต้นว่าบางครั้งที่ไปคอนเสิร์ตทุกคนก็ expect แบบอะไรที่มัน imperfect บ้าง มันเป็นเสน่ห์เนาะ ใช่ครับ เป็นเสน่ห์ แต่ว่าเห็นบอกว่ามีอีกโปรเจกต์ใหญ่หนึ่งพี่เจนี่เรื่องที่อันนี้ไงเอเชียนเกม วันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้น้องเต้นมาด้วย นั่นก็คือ Asian Games Asian Games 2026 นะครับ ที่นาโกย่าครับชวนทุกคนมาซัพพอร์ตแล้วก็ซัพพอร์ตแบบนักกีฬาทุกคนเนี่ยครับ ซึ่งหน้าที่เราคือเราก็เหมือนเป็น Support ตัวแทน PR อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ ประชาสัมพันธ์ให้หลายคนได้แบบกลับมาเชียร์เนาะเอเชียนเกมเมื่อก่อนเรา จริง เราติดตามมากเลยเนาะพ่อ ใช่ เนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าเด็กรุ่นใหม่เขายังแบบ แต่ว่าเด็กสมัยนี้ ตาม เล่น ดูกันหรื เล่ อน เปล่า กีฬาเยอะนะอย่างเต้นเล่นกีฬาไหมครับ เล่นครับเล่น เล่น ครับ กีฬาอะไร เต้นก็เล่นทุกอย่างนอกจากฟุตบอลครับ อ๋อไม่ฟุตบอลไม่เอาเลย เต้นเป็นคนที่เต้นโอเคนะ แต่ใช้ขาเล่นเตะบอลไม่ค่อยเป็น อ๋อ อ๋อใช้มือ ได้ ได้ เราใช้ขาในการแบบสะบัดในการเต้นอะไรอย่างดีเยี่ยมแต่ว่า เจอบอลปุ๊บ เจอ ตาย บ เล อล ย ปุ๊บ เลี้ยงลูก ไม่ ไม่ได้ แบบอะไรที่แบบวิ่งอะไรพวกเนี้ยโอเคหมด แต่ถ้า อ่า สมมติต้องใช้ให้แบบเตะในการเล็งอะไรพวกเนี้ย อ่า ไม่ค่อย แล้วกระต่ายขาเดียวล่ะ อ๋ออย่างนั้น no problem เลยครับ แข่ง บาสเกตบอลเหรอ ได้ บาสเกตบอลเล่นครับ อ๋อ เล่นทุกกีฬาเลยนอกจาก ยกเว้นฟุตบอล เนี่ย เขามีเมื่อไหร่นะคะเอเชียนเกม เริ่มตอนที่ 19 เดือน 9 ครับ ถึงวันที่ 4 เดือน 10 ครับ อ้าวงั้นคนไทยก็ไปญี่ปุ่นหมดเลยดิพ่อใครจะไปดูคอนเสิร์ต ใช่ พ่อ ดิ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิ เดี๋ยวนะ ไม่ไปดูเราดูผ่าน อ๋อ แต่เราสดได้ ได้ ได้ ยี่บอก27 พี่พลที่จัดกันยาก ำลังพีคเลย โอ้ หาแล้ว กำลังชิงเหรียญทองเลย นี่หนูคิดว่าที่เขาเลือกน้องเต้นไปอ่ะเพราะมันน่าจะตรงกับสโลแกนของงานของเอเชียนเกมครั้งนี้ด้วยอ่ะ คือ ที่เขาบอกว่า Imagine One Asia ใช่ไหม ใช่ครับเป็นว่าเหมือนรอบนี้สโลแกนเป็น Imagine One Asia แล้วก็อยากให้แบบทุกคน hold hand แบบ we are one แบบพวกเราแบบด้วยกัน ให้ยูไนต์อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ เฮ้ยดีนะน่ารัก สิ่งหนึ่งนะพ่อที่กระเทยจะชอบมาก คื เว อ ลาโอลิมปิกเอเชียนเกมหรือซีเกม พิธีเปิด พิธีเปิดกับพิธีปิดจริ ใช่ ง ไหม โอ้ เราจะรอดูเลยครับหนู จริง พี่โตมากับทาทายังน้อง โอ้เป็นกระโดดทาทะยาน อุ้ย ไอ้ Reach for the Star ได้ดูปะ Reach for the Stars ใช่คือแบบยุคนั้นมันแบบ อันนี้เต้นไม่เคยพูดที่ไหนเลย แต่ศิลปินคนแรกที่เต้นชอบฟังที่สุดคือทาทะยังครับ คือพี่ทาเหร แล้ว อ ก็ทายังชุดไหนชุดโกอินเตอร์หรือตั้งแต่แบบ หรือแบบ ที่เขาข โอ้ วดท โอ้ อย ง เลย อยู่อะโอ้โอ้ย โอ้ โอ้ย ชุดแรกเลยเหรอ ชุดแรกครับ สาวน้อยมหัศจรรย์นี่ ตัวการ์ตูนฟินิกซ์พ่อใช่ไหม ใช่เสื้อแบบเสื้อ 90น่ะเสื้อตัวครอบๆหน่อย ซึ่งพี่ทาทาได้เคยเป็นร้องเพลงพิธีปิด ครับ น่าจะพิธีปิดของเอเชียนเกมเนี่ยแหละครับ อ้าว เป็นภาพต่ำให้พวกพี่มากเป็นแบบโอ้ยรอติดตามเลยพิธี คือ เปิดพิธี มัน ปิด ถือว่ามันเป็นงานที่มันได้รับเกียรติใหญ่มากนะ อืม กับพิธีเปิดพิธีปิดกับเป็น อืม แอมบาสเดอร์แบบงานใหญ่อย่างเงี้ยมันแบบโห จริง เขาต้องเลือกแบบกว่าจะเฟ้นว่าจะเอาใครมาเป็นแสดงว่าทางนั้นเขาก็เลือกแล้วแหละว่าแบบเป็นเหมาะสมอะไร แล้ว เงี้ย ก็ต้องขอบคุณทางนั้นด้วยแล้วก็เหมือนเป็นเกียรติมากที่เขาให้แบบมันทั่วเอเชีย มันยิ่งใหญ่อะเรามีได้แวะไปพูดคุยกับทางทีมของเอเชียนเกมบ้างหรือยังว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงมีปะ โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้เจอแบบ อ๋อ
อุ้ยแต่แล้วว่าหนูทำตัวเป็นชาวเน็ตแล้วว่าตอนนี้อยากรู้รายละเอียด อยาก แบบ อยากรู้ก่อนอีกแล้ว อยากรู้ต้องรอครับ อยากแบบต้องรอซึ่งจริงๆเขาบอกว่าพอหลังเอเชียนเกมปุ๊บมันก็เจาะต่อด้วยเอเชียนพารา ใช่ครับ พาราลิมปิก พาราลิมปิกจะต่อกันมันจะ คือพาราเกมเหรอ พาราลิมปิกคือมันเป็นแบบเวลาเราแข่งกีฬาสำหรับบุคคลทั่วไป ครับ ทีนี้ก็จะมีกีฬาสำหรับคนพิการก็จะต่อกันเลย คนพิการต่อเลย มันก็จะต่อเลยเหมือนทุกๆโอลิมปิกก็มีพาราลิมปิก อืม เอเชียนเกมก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต่อเลยยาวๆถึงตุลาเนาะ ใช่ครับ ใ วันที่ 18 ถึง 24 ครับ รอติดตาม เคยดูแบบ เคยครั กี บ ฬา เคยดูชื่อเก่งมาก เตะบอลที่ปิดตาแล้วเตะอ่ะ แล้วต้องฟังเสียงกุ้งกิ้งจากลูกบอลนะโอ้โหโคตรเก่งเลยอ่ะแบบเฮ้ย เชี่ย ทำได้ไงวะ ที่สุดเลย และที่เต้นแบบประทับใจมากคือแรงแขนและคือ แรงแขน เซนส์ ค หู นพิการ แขน เออ everything คือเขาทุกคนเขา develop กว่า ใช่ ที่สามารถทำอะไรที่แบบ impossible ได้ เหมือนแข่งปั่นวิ่งอ่ะ ใช่ แล้วแขนเขาอ่ะ จริง โอ้โหกล้ามอ่ะ โคตรแข็งแร เขา ง ปั่นอ่ะโอ้โห ที่ผ่านมาน้องเต้นเคยติดตามพวกเอเชียนเกมอะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย เคยครับ มี ชอบดู กีฬาไหน ชอบดู กีฬาไหน ชอบ ที่เราแบบลุ้นเป็นพิเศษเหมือนพี่เนี่ยแน่นอนวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยพี่จะต้องติดตามเลยพี่ลุ้นมาก จริง 1 ใน 4ของเอเชียแน่นอน ถ้าเป็นชายแท้นี่คือมวย มวยบอล มวย บอล ต้องมวยมวยไทย ผมเป็นดูรวมๆแบบฉันชอบแบดมินตันมาก เอาแบบ ชอบปิงปองมากครับ อุ้ยปิงปองเนี่ยเหรอ ใช่ นี่แบตก็ลุ้นได้อยู่นะ ที่เขาวิวกรวุฒ ชอบเวลาดูแบบไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศไหนที่เขาแบบแข่งกัน อืม ชอบเวลาที่เขาแข่งเสร็จแล้วตอนแบบเกมจบทุกคนก็เดินเข้ามาแล้วแบบเชคแฮนด์ อ่า ครับ เรารู้ว่าปีนี้ประเทศไหนจะ จะได้กี่เหรียญ ครองพูดถึงค่ายดีกว่า ตอนนี้น้องเต้นออกมาทำค่ายของตัวเองแล้ว Element ครับ element ชื่อ Element ครับ I L L I อ่าฮะ M M N N T ทำไมถึงเป็นชื่อเนี่ยครับ มินนะไม่ใช่เมน ใช่ครับ มันจะเป็น Element แล้วเป็นชื่อนี้เพราะเหมือนแบบเมื่อก่อนตอนที่ไออยู่ค่ายเก่าเนี่ยไอก็เขียนแบบ 1001 เป็น 1001 ไม่ก็ 0110 อ่า ใช่ไหมครับ อือฮึ แต่รอบนี้เหมือนแบบการที่แบบมาเริ่มต้นใหม่โดยที่ครบรอบ 10 ปีแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ด้วยเหมือนเรานับหนึ่งใหม่เงี้ยไอตัว I ถ้าดูไกลๆมันเหมือนแบบ1001 ก็ได้หรือ 0110 ก็ได้ อ๋อซ่อนเอาไว้ซ่อน ใช่ สิ่งเล็กเอาไว้ แล้วตอนแรกไม่อยากได้ใช้ชื่อแบบ Ten Entertainment แต่อยากให้เพราะว่า โอเคโอเค เดี๋ยวมันจะนึกถึงพี่นี่รายการตี10ไปหน่อย ใช่ สวัสดีครับคุณวิทยาวัฒน์ แอดเทน คุณวิทยาวัฒน์สุดยอดพี่นี่ครับ ใช่ แล้วก็คำว่า ment จะเหมือนเวลาเราดูพวกแบบ development entertainment อืม อะไรที่มันเกี่ยว word ที่เหมือนกำลังแบบเดินอยู่ไปด้านหน้าอย่างเงี้ย อ่า เหมือน everything มันจะมีแบบ MENT อยู่ MENT แต่ก็เลยแบบพูดเล่นelement แล้วอยู่ดีก็ฉันชอบชื่อนี้ก็เลย อ๋อเพราะ10มันเลข 10 ด้วยใช่ไหม ใช่ครับ อ๋อ เลข10 1001มันเป็นเลข 10 กลับด้วยหรืออ๋อก็เลยกลายเป็นเอามาเป็นชื่อค่าย ครับ ว่ะเจ๋งว่ะ เป็นไงบ้างพอเปิดค่ายปุ๊บ โอ้โหเหนื่อย ยากง่ายยังไง เหนื่อย เห ไหม นื่อยครับ อันนี้เป็นว่าการที่เปิดค่ายเหนื่อยแต่เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากขึ้นเลยก็เหมือนตอนนี้ก็มีเป็น Element นะครับ ก็เป็นเหมือนแบบ IP Artist Management แล้วก็จะมีอันนึงก็เป็น 10 Sounds เป็น Production Music House เนี่ยครับ หมายถึงว่ารับทำเพลงให้คนอื่นหรือว่าทำ อ๋อ อันนี้รับเพลงทำให้คนอื่นด้วยครับ ว้าว ในอนาคตตอนนี้เอา เอาตัวเองก่อน เอาตัวเองก่อน เอาเพราะเราอยากให้ที่เอาก่อนเพราะมันเป็นค่ายใหม่ด้วยเราอยากจะให้แบบ everything มัน stable ก่อน เพื่อที่เราจะสามารถแบบรับผิดชอบ คนอื่นได้ คนอื่นได้นะครับ ตอนนี้บริษัทมีกี่คนแล้วฮะเนี่ยในค่าย ตอนนี้ไม่เยอะขนาดนั้นครั โอบ เค ตอนนี้เพราะ เพิ่ เพิ่ ง ง เริ่ม เปิดได้ 2 เดือนเองครับ โอเค รับล่ามภาษาใต้ไหมครับเพราะชาวด้ามขวานของไทยชาวด้ามขวานไทยเป็นเลิฟลี่เป็นด้อมสีม่วงเยอะนะรับไหมคะเดี๋ยวพี่เป็นตัวแทน เดี๋ยวเราเป็นโปรโมชั่นที่ใต้เป็น เลิฟ ต่อ ลี่ ที่เลย ขา ครับ เลิฟลี่ผักได้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวน้องเป็นปล่อยพ้นงานเลยออกมาให้พี่น้องชาวไทยนะคะโอบมาแน่ ชาวน อ ด้าน ม นะ ด้าม คะ ขวานไทย นี่เป็นตัวแทนล่ามของอิเลเมนต์ ที่เขาเรียกอย่างนี้ เพราะว่าแต่เปิดแบบเหนื่อยครับเหนื่อยแบบ ใช่ไหม มันเหมือนแบบที่พูดไปเราเป็นเพลเยอร์หน้ากล้องมาแบบ10 ปี แล้วตอนนี้เราต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ แบ็กออฟฟิศนะ ๆด้านหลังด้วย แต่ว่าแต่คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่ามันถึงช่วงที่เราต้อง ใช่ เรียน ถึง รู้ วัยแล้วครับ ใช่ครับ ถึงวัย พี่ว่ามันเป็นอายุพอดีด้วย 30 นี่ กำลังดี กำลังดีเลย เพราะพี่เริ่มทำบริษัทพี่ก็ประมาณ 30-31 อืม
มันกำลังเริ่มแล้วมันจะเรียนรู้สนุกเลย ไปเรื่อยๆ ยังมีแรง เราจะมาซื้อโค้ดครูไว้ไปอยู่ในบริษัทลูกเราไหมครับ เอามาเลยฮะเดี๋ย ต้ ว อน พี่ รับเลยครับ เดี๋ยวพี่ให้ พี่เอาให้หมดเลย พี่ให้ราคาพาเลยเพราะว่าพี่เหนื่อยแล้ว เพราะพี่ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน พี่เหนื่อยแล้วเหมือนกันพี่เหนื่อยแล้วแบบพี่ฝากด้วย ช่วงนี้ยูทูบเหนื่อยเลยฮะ เพื่อนๆในวงเป็นไงครับ มีการให้กำลังใจ อ๋อ กัน มีครับทุกคนก็ให้ทุกคนก็แบบเพราะทุกคนก็รู้แล้วเหมือนแบบการที่เปิดเหมือนค่ายด้วยทำของตัวเองมันไม่ได้ง่ายไงทุกคนก็เหมือนแบบชมว่าแบบอยู่แบบใจขาดใจกล้า ใจกล้า ใจกล้าด้วยแล้วก็เหมือนว่าแบบตัดสินใจแบบคุมไปไหมแต่เต้นก็ใช่แต่เต้นก็ตอนนั้นตัดสินใจแล้วก็คือแบบโอเคไอวิ่งแล้วเนี่ยครับ เจ๋ง แต่จริงๆเหมือนเต็นก็เกิดมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการมันก็เหมือนดูต้องผ่านการตัดสินใจอะไรที่มันแบบ เยอะแล้วเนาะ ครับ เกี่ยวกับชีวิตเราใหญ่ๆเยอะมันเลยเนาะ แต่ก็สนุกดีเหมือนทุกรอบที่มันจะขึ้น10 ปีมันจะมีอะไรใหญ่ๆที่ให้เปลี่ยนตลอดเวลาเลย อย่างนี้ตอน 20 ปีก็ต้องมีสิน้องเต้น ตอน20ถ้าเต้นอายุ40เต้นอยากสร้างความฝันให้กับเด็กๆ ใหม่ๆ มากกว่าเต้นอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยแต่ตอนนี้เต้นขอเรียนรู้อะไรให้มากกว่านี้ก่อนครับเพราะเต้นคิดว่ามันต้องมีเวลา ต้องใช้อีก เนี่ย ใช้เว ก็ ลา เนี่ยเริ่มทำบริษัทตัวเองเริ่มทำค่ายดีแล้วเพราะอีก10 ปีแข็งแรงแล้วไงแล้วก็แบบเหมือนแบบค่อยรีคูดเด็กเข้ามา อุ๊ยพูดอย่างนี้ก็เหมือนเป็นไปได้ว่าค่ายน้องเต้นจะมีศิลปินในสังกัดในอนาคตอย่างนี้ยเหรอครับ หรือจะรับเป็นสมมติว่าวันนั้นสมมติว่า40จะรับรองรับเจนซีไหมแต่ โอ้ เป็นซีเนียร์ ซีเนียร์ ซีเนียร์ ซีเนียร์นะ พี่ตอนนี้พี่อายุ50แล้วใช่ แล้วพี่ก็ลืม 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 พี่ก็ลืมโนรา เอางี้อันนี้ ค่ะ หนูลืมไปได้เลย อ๋อคือไม่มีโอกาสแล้ว ไม่มีโอกาสแล้ว เป็นเด็กใหม่แล้วกันเนาะ แม่ขนาด โอเค ไอ้พี่ก็ลืมหนูยังลืมขี้อยู่เลยยังลืมขี้อยู่เลย เปิดค่ายของตัวเองแบบนี้น้องเต้นโปรเจกต์อัลบั้มโปรเจกต์เพลงต่อไป มีไหม ครับ มีเพลง ตอนนี้ครับก็หลังจากคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเนี่ย ครับ เดี๋ยวในเดือนนี้เดือน7 ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ เดือนเจ็ด กรกฎาคม กรกฎาค กร ม กฎาคม 27 นี้เต็นก็จะออกเป็นซิงเกิลไทยเพลงใหม่ของเต็นค โอ้ รับ จริงเหรอ พี่เห็นวันก่อนพี่เห็นเหมือนโปรดิวเซอร์เหรอคะหรือว่าใครที่ออกมาโพสต์เกี่ยวกับชื่อเพลงเนี่ย ใคร ตอนน้องเต้นร่วมงานกับ ใครทำเพลงให้ อ๋อ คือค่ายที่เต้นบอกเป็นค่าย Production House 10 Sound ครับ เทนซาว ครับ แล้วใครทำเพลงให้ครับ โอ้อยากฟังอ่ะ โอ้เดี๋ยว อยากฟัง เขาปล่อยชื่อเพลงมาแล้วนี่คะใช่ไหม ใช่ครับชื่อ ว่า If You Don't Mean It ถ้าไม่คิดจะทำให้คิดครับ ถ้าไม่คิดอย่าทำไม่ อย่าทำไม่ คิด รอบนี้รอบ 10 ปีด้วยก็เลยแบบยังไม่เคยปล่อยเพลงไทยเลยแล้วเหมือนเป็นของขวัญ เฮ้ย ใช่ไหมว้าว เนี่ย ว้าวขอดดี เข้าใจปะอย่าทำให้คิด โอ้ดีดี ขอบคุณครับ โอ้ดีดี ยอดเลยอ่ะ มีทั้งพาร์ทตอนท่อนไทยพอ ใช่ ท่อนไทยมีแรปป่ะเมื่อกี้มันเรียกว่าแรปนะ ใช่ ไทยแรปแล้ว แรป แล้วก็มีทั้งพาร์ทภาษาอังกฤษด้วย ใช่ครับ ดีนะเนี่ย อันนี้ความเห็นน้องเต้นมีความ ไอเดีย ไอเดีย แบบแชร์ไอเดีย ประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์คะในเพลงนี้ อันนี้ก็คือเรื่องท่อนตอนแรกจะเอาแรปออก ตอนแรกจะเอาท่อนแรปออก แรปไทยอ่ะเหรอ แรปไทยออกแต่เต้นรู้สึกอยากลองให้มันเป็นลุคเหมือนแบบที่เปิดไป2,000 มันต้องมีแรปอะไรเหมือน รับ แล้ว ภา แบ ษา บ ไทย อยากลองแบบร้องแรปไทยแล้วคือเหมือนถ้าร้องแรปไทยบางครั้งแบบมันจะไม่ค่อยมีลมใช่ไหมครับเลยอยากลองให้แอร์ที่มันเป็นแบบ singing rap ไปหน่อยไม่ต้องแบบแรปมากให้มันดูมาแบบไม่แรปก็ไม่ เป็นแบบเมโลดิก เหมือน เมโลดิก เหมือน แรป พู ห ด น่อย เหมือนพูดใช่ ใช่เหมือนตอนแรกแบบกำลังคำที่เธอไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่า กำลังคำที่เธอไม่คิดอะไร อ่า แบบอะไรแบบ เป็น ลอง แบบ ใส่อะไรแบบ breathing voice หน่อยใส่ ครับ เสียงเข้าไปหน่อยใส่ลมเข้าไปหน่อย แล้วปกติเป็นแฮงเอาท์กับใครครับอยู่กาหลี เต้นเหรอครับ ใช่ ก็เพื่อนๆแบบ เพื่อนๆในวงหรือว่า ใน มี ว เพื่อง นข้างนอก ด้วย ด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆข้างนอกด้วยครับ อ้าวเหรอ ครับ มีเพื่อนคนไทยไหมครับ มีครับก็มินนี่ลิซ่าแบมแบมอย่างเงี้ยครับ อ๋อ แล้วแบบน้องๆที่อยู่ที่ประเทศไทยเอ้ย อ๋อเพ ที่ ราะว่าวัย ที่ เดียวกันเลย ออกที่เกาหลีก็ช่วงไหนเวลาว่างกันก็แบบเจอกันคุย เราเป็นสายไหนอะคะเวลาว่างเราไปแฮงเอาท์แบบประเภท เอ ไหน อ เออ เป็นชอบสาย เหมือนที่ แบบ ว่างปุ๊บช่วงนี้ก็จะชอบไปธรรมชาติ อืม จะแบบน้ำตกหรือว่าขึ้นภาคเหนือ เป็นชอบแบบ sit and chill ไงครับ อ๋อโอเคไวน์ ไวน์ไม่ก็แบบวิสกี้นะครับแต่ถ้าสมมุติวันไหนที่แบบตื่นเช้าไม่แบบมันหยุด2 วันเนี้ย ก็จะเพื่อนแบบไป drive อ่า ไหมแบบไปเหมือนน้ำตกที่เกาหลีมั่งไปดูพวกน้ำตกมั่งไม่ก็ไปแบ ซื้อบ รถเหรอ
เจ๋งว่ะ ครับก็ขับรถไป อื ครับ ม แต่ถ้าเป็นแค่แบบหยุดวันเดียวเองก็แบบตอนเช้าก็คือชอบทำความสะอาดบ้านก็อยู่กับแมวทำความสะอาดบ้าน อ๋อ ปุ๊บ ใช่ตัวแมว แมวน้องลุยน้อง Leon Levy ครับ ลีออนแล้วก็เลวี่ตอนนี้อยู่ที่ ที่เกาหลีครับ อ๋อ ตอนนี้ แล้วนี่แสดงว่าทำงานทุกวันเลยป่ะเต้นทำงานทุกวัน เต้นทำทุกวันครับ แล้วพอวันว่างคือแล้วนอกจากอยู่บ้าน มี hobby กิจกรรม อะไร มีกิจกรรมอย่าง มี อื่ hobby อะไร นเวลาว่าง ช่วงนี้ชอบไปเขียนเพลงกับโปรดิวเซอร์ครับ เข้าซองแคมป์ ใช่ครับ อ่า ก็เขียนเพลงโปรดิวเซอร์ คือไปฝึกเขียนเพลงเหรอครับ อ๋อเหมือนแบบ ไป ก็ ทำ มี เพลง เพื่อนโปรดิวเซอร์ไปทำเพลงเพื่อแบบจะเตรียมตัวอัลบั้มใหม่ อ่า แปลว่าสุดท้ายก็คือก็ยังเป็นอยู่ในสโคปของงานอยู่ ๆ ใช่ครับ คือเราจะไม่มีแบบ แบบพัก ผ่อน ชิล ว่างๆไม่มีเลย ไม่มี ว่าง เลย มีแม้น้อง ๆนั่ง เต้ นั่งรถขับรถไปหาอะไรอร่อยๆกินดูหนังอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่เต้นเป็นคนอย่างนี้ครับตอนเช้าเต้นทำงาน ตอนกลับบ้านปุ๊บตอนกลางคืนคือเวลาเต้นจะไม่ดูโทรศัพท์ ทุกคน ดู ดู เราดู ดู ทีวี ดู หรืออยู่ในห้องทำกิจกรรมในห้องอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่ครับก็เหมือนดูทีวีเหมือนวาดรูปด้วยเพราะเต้นก็ชอบวาดรูปทำพวก IP อะไรพวกนั้นแบบเต้นเลยถามพี่โอแบบพี่โอชอบรูปภาพคาแรคเตอร์แต่เป็นคนชอบสร้างพวกแบบอาร์ตเวิร์ก อ๋อเหรอ ทำคาแรคเตอร์ทำพวก merchandise เป็นคนชอบ วาดเอง วาดเองเนี่ย โอ้ ครับ เก่งว่ะ ก็เลย เก่งนะ ใช้เวลาพวกนั้น อ้าวแล้วน้องเต้นเล่นมือถือตอนไหนอะคะตอนเช้า ตอน ทำงานก็ไม่ได้เล่นตอนกลับมาบ้านปุ๊บก็ไม่ได้เล่นอีก ไม่แต่ตอนแสดงว่าตอนเวลาทำงานคือเล่นตลอด เล่นกับ ใช้ลด ตอนเช้าใช้โทรศัพท์ อ่า บ่อย แล้วตอนกลางคืนนี่คือแบบใช้แต่เหมือนแบบถ้ามีแบบเข้างาน ไลน์งานสมมติแบบคนไทยมีไลน์เรื่องงานเด้งมาอะไรอย่างงี้ก็จะตอบอะไรอย่างงี้เหรอ อาจจะไม่ได้ตอบ ขนาดนั้น ก็ตอบครับตอบเรื่องงานนะตอบแล้ว เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าเมื่อก่อนเป็นคนถ้าถึงเวลากลางคืนปุ๊บจะไม่ตอบใช่ป่ะ อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วโอเค ต้องตอบ อ๋อบางทีมีกระทันหัน ใช่ บ้าง ครับ อะไรอย่างงี้ ถ้าไม่ตอบปุ๊บทุกอย่างมัน ไม่แต่ ไม่ น้องก็มีคนประกบตลอดป่ะหมายถึงว่ามีคนผู้จัดการมีคนดูแลตลอดเวลาก็น่าจะแบบสะกิดแล้วแหละได้ตอบอันนี้ ครับ หน่อยน้องตอบอันนี้หน่อยน้องตอบอันนั้นหน่อยถูกไหม มีครับมีครับ สุดท้ายจะฝากอะไรหน่อยไหมครับฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยหน่อย ได้ครับฝากเพลงซิงเกิลไทยของเต้นด้วยนะครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีทัวร์ด้วย หรืออาจจะมีแต่ก็เริ่มเตรียมตัวอัลบั้มใหม่ๆแล้ว แล้วก็อย่าง ทัวร์นี้ทัวร์4 ภาคในไทยหรือว่าทัวร์อะไรยังไงคะ อันนี้เต้นขอไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ รอติดตาม แล้วก็อย่างที่แบบตอนที่คอนเสิร์ตวันสุดท้ายที่เรามีสปอยไปเต้นก็จะมีซิงเกิลเพลงอังกฤษของเต้นช่วง September อาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย เฮ้ยแต่เพลงเมื่อกี้เพราะนะ โอ้ พี่เชียร์นะเพลงเพราะ ขอบคุณครับ คือตอนแรกบอกว่าจะปล่อยเพลงไทยนะในใจพี่คิดว่าโหพอเป็นศิลปินแบบที่เคยทำงานเกาหลีแล้วมาปล่อยเพลงไทยอะมันจะเกาหลีอ่ะ อ๋อ แต่เมื่อกี้ ไม่ว่ะ เมื่อกี้ไทย ใช่ เนาะ ไทยแบบไทย เพราะว่าตอนที่เต้นแบบรู้เต้นแบบงั้นมันต้องเป็นแนวไทยเพราะแบบ โอ้ แต่ว่าเพลงไทยมันเพราะที่สุดที่เป็นแบบทำนองไทยและ อ๋อ ดนตรี ใช่ ที่เราฟังตอนเด็ก แล้วถ้าเรา ดีเชียว จะ แห ใช้ ละ ทีมเกาหลีทำมันก็จะไม่ไทยขนาดนั้น ใช่ อันนี้แบบดีเชียวแหละดีแบบดีเลยเพลงเพราะมากเลย ดีเลยรอติดตาม โอ้ย นะคะ อวยพร สตรีมมิ่งได้ทุกช่องทางเลยนะะ ครับ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ อีกหนึ่งอย่างที่ฝาก Asian ให้ติด Game ตามเลย ๆ Asian Game ด้วยครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะโอจินาโกย่ารอติดตามเลยนะคะว่า อันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนไทยปะ ไทย ส่วนจะเป็นตัวแทนไทยไป ไทยปะ ไม่รู้ตัวเนี้ย ไม่ แต่ก็เจ๋งดี ยังไม่ยอมบอกว่า ก็ ตัว เป็ แท น น ก็เป็นตัวแทนแบบ all Asia เจ๋ง แต่โอเค วันนี้ขอบคุณน้องเต้นมากเลยนะคะ ขอบคุณครับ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  ฝากไว้ด้วยคอนเสิร์ตพี่โอ๊ตปราโมชและ ใช่ อ๋อใช่ ฝากคอนเสิร์ตไว้หน่อย ชื่อ ขอฝาก บอม คอนเสิร์ตที่โอ๊ตปราโมทด้วยนะครับ ชื่อเบิ่มครับ ครับไม่หมดนี่คือเจ๊งเลยนะ ดูไปด้วยแล้วก็ ทำเองฮะ Asian Game ไปด้วยได้ครับ ดูไปด้วยชื่อเดียวไปด้วย อย่าเพิ่งบินไปดูเอเชียนเกมหมดนะฮะ